ปีนไปเลย มันยากแล้วคราวนี้ยากของใจไข่โก้ล่ะย้ายอร่อยไข่เพียวอยู่นะไปเลยว้าวไปเลยอุ้ยฉันเซ็กซี่แล้วมั้งโอเคนี่นะจบได้แค่นี้เลยโอ้ยคราวนี้เราจะไปตรงนั้นนะให้ตรงนี้มีรูเอาทรายกันเอาทรายปิดรูเราจะได้เดินได้ถ้าว้าใส่ไอ้ยังนี่นะอะไรโอเคเราไปได้แล้วโอ้พ่อระวังตกนะโอ้ยห่วงเรื่องตัวเองว่ะไม่อยากเสียพ่อนะเดินไปกันเถอะตรงนี้ดูง่ายมากเลยเราต้องไปตรงนั้นตักไว้ด้วยล่ะตรงนี้มันจะลื่นนิดหน่อยระวังด้วยนะขึ้นมาถึงยอดสุดแล้วถูกต้องเราจะไปตรงนั้นแล้วเราจะพึ่งทีนี้ก็กลับมาขึ้นเราจะโยนหินแต่ก่อนอื่นคนต้องให้น้องพีเสร็จก่อนโอ้ตัดตกระวังหน่อยตรงนี้มันลื่นขึ้นมาตรงนี้เลยเราจะทำอย่างนี้ถึงยอดสุดเรามาถึงแล้วมาโยนหินกันได้เวลาโยนหินครั้งสุดท้ายถ้าจะตกแล้วนะตรงนี้มันลื่นนะเอาไม้ปักไว้แบบนี้ก่อนได้เวลาปักไว้อาละโยน1 ถึง 10ไม่ตรงน้ำนะไม่เป็นไรถ้าเธออยากกลับก็กลับกัน